พี่ก็ไลฟ์สดด้วยนะฮะนี่สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับนะครับจากPPTV นะครับนี่เด็กๆหนูๆน้องๆนี่มาเต็มไปหมดเลยนะฮะมีจับจองที่นั่งกันก่อนได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆครอบครัวนะบางท่านอาจจะเลิกงานมาทานข้าวกันที่นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็บริเวณด้านหน้าของเรานอกจากผู้สนับสนุนใจดีแล้วนะคะ เรามีซุ้มอาหารต่างๆของข้าวของหวานผลไม้เครื่องดื่มลองไปเดินหาซื้อกันได้เลยแล้วมานั่งทานข้างหน้าได้อาหารมีอะไรบ้างน้องทิพย์รู้ไหมยังเลยก็มีแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตกมีอะไรอีกมีอะไรอีกพอหมดแล้วสวัสดีคนดูดีกว่านะฮะก็จะมีเนี่ยนั่งอยู่นี่เลยนะฮะนี่ขยับหลังจากแม่พิธีไปนะฮะนี่คุณแม่น้องทิพย์นั่งหน้าเลยนั่งเป็นประธานเลยนะแม่นะถ้าแม่ไม่เกรงใจแม่อาจจะนั่งตัวหน้าแล้วเนี่ยนั่งโซฟาเลยแหละฮะก็มีนี่แม่ติ๋มเดินทางมาจากเชียงใหม่ถัดไปหน่อยก็แม่ใหญ่ลำปางนู่นก็แม่สามพิจิตรนู่นแม่ชิดเมืองจันทร์นู่นแม่จรัญเพชรบูรณ์นี่แม่จรูนสงขลานู่นแม่บุกหาหนองคายนู่นแม่ละไม้เมืองแพร่แล้วแม่ผมนั่งไหนวะเนี่ยแม่นอนรอดูอยู่บ้านเริ่มมีเสียงหัวเราะกันบ้างแล้วนะเขาบอกหัวเราะวันละนิดเนี่ยจิตแจ่มใสหัวเราะหนึ่งครั้งสังเกตได้นะฮะเลือดมันจะสูบฉีดเรามันจะทำให้ใบหน้าของเราเป็นสีชมพูหัวเราะไงฮะหัวเราะหนึ่งครั้งใบหน้าเป็นสีชมพูหัวเราะ2 ครั้งเนี่ยออกสีส้ม3 ครั้งนี่ชมพูอมส้มถ้าหัวเราะทั้งวันนะฮะสีธัญญาเลยสีธัญญาเลยคนบ้าอะไรจะนั่งหัวเราะทั้งวันเขาว่าอะไรฮะอยากให้แบบทุกคนได้วอร์มเสียงวอร์มหัวเราะอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้หลายๆคนเรียกร้องเข้ามาว่าเฮ้ยเราเห็นมนตรามหาเสน่ห์ที่เรารวบรัดตัดตอนเป็นเวอร์ชันเชียงรายแบบว่าให้ทุกคนเข้าใจตัวละครทุกตัวเมื่อกี้กำลังสนุกใช่ไหมเมื่อกี้เราค้างที่แบบภาพนำแล้วเฮ้ยทำไมมือเหี่ยวเนี่ยสรุปคนนั้นคือใครเหี่ยวเพราะอะไรกาวลาเทคหรือเปล่าวะไม่รู้ไปดูต่อมาแล้วเหรอมาแล้วอย่ารอช้าไปชมเลยมนตรามหาเสน่ห์จากที่คัดตัวละครแล้วถ้าเองอยากจะสวยข้าวมีกะลามาขายไปพาไปอาบหรอเหมือนพี่ตงเหน่งอะไรอย่างเงี้ยพี่รักก้าวนี่นะสุดยอดเลยมาโอ้รักกูหลงกูรักกูหลงกูนี่นักลาดเลยมีใครสนใจไหมฮะผมขายนะครับกะลาใบนี้นะฮะอาบทีเดียวสวยเช้งกระเด้เลยสวยเลยเราไม่ขายแต่เดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นในวันพรุ่งนี้นะพร้อมกับเจอนักแสดงด้วยถ้าอยากจะดูต่อทำยังไงล่ะน้องเทียมดูต่อนะคะนี่ง่ายเลยค่ะพุธพฤหัสศุกร์นะคะถ้าใครอยู่ที่บ้านนะก็ดูสดๆกันได้ผ่าน PPTV HD ช่อง 36นะคะพี่ทำอะไรคะรอจันเพนขึ้นเลยแม่คะฝากซื้อกุหลาบมาโรยน้ำตรงนี้หน่อยได้ไหมคะให้มันครบเซตแต่ถ้าสมมติว่าดูไม่ทันสามารถดูย้อนหลังกันได้นะคะกับ Line TV เลยก็ง่ายๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Line TV แล้วก็สามารถตามดูได้ทุกตอนเลยไม่ใช่เฉพาะละครอย่างเดียวนะฮะอะไรอีกก่อนบ่ายคลายเครียดถ้าพวกท่านดูไม่ทันนะฮะไปดูย้อนหลังทาง Line TV ได้เช่นกันใช่แล้วค่ะนะครับท่านจะได้หัวเราะต่ออายุกันแน่นอนนะฮะจ้ารักกูหลงกูรักกูหลงกูไม่ใช่คืนจันเพนนะเซ่นะคะแล้วนี่นะครับเป็นกะลาเก่าแก่นะครับที่ลงอาคมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นกะลาตาเดียวยังไงฮะนี่ไงมันมีลูกตาอยู่ตรงนี้โอ้โหเพิ่งเห็นจริงด้วยกะลาตาเดียวของเขาใครช่างทำได้กะลาตาเดียวสำหรับละครเรื่องมนตรามหาเสน่ห์นะคะความเข้มข้นเนี่ยติดตามก็ได้พุธพฤหัสศุกร์ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าทีมนักแสดงนำที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มีใครบ้างฮะยกทัพมาที่นี่นางเอกมาแน่นอนพี่เบนปุญญาพรใช่ฮะนางร้ายเมื่อกี้ที่แบบตอนแรกแบบเป็นรอยแผลเป็นแล้วแบบว่าไปอาบน้ำจันทร์พี่น้ำหวานก็มาแน่นอนนะฮะคือที่เขาเป็นแผลเป็นเขาคอยขโมยกะลาแล้วก็โดนทุบจนหน้าเสียโฉมพี่ใหม่ไปทุบเขาใช่ไหมผมดู2 ตอนเมื่อกี้ดูเวอร์ชันเชียงรายผมเข้าใจเลยเนี่ยค่ะอีเลยสนุกมากแล้วพี่เบนพรุ่งนี้มาเขาจะมีปานแดงตรงนี้ไหมฮะไม่ดูต้องรอดูถ้าเขามาทุกคนก็สามารถเตรียมกะลาตาเดียวนั้นให้เขาได้ไปอาบน้ำจันทร์ได้แล้วพรุ่งนี้ทุกคนจะสวยเหมือนพี่เบนหมดเลยใช่เลยนะครับคุณจ้าจ๋าพิมพ์รัตาพี่จ้าจ๋าพิมพ์รัตามานะคะนัทชพลก็มาค่ะรวมไปถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีทั้งโบวี่อัธมาแล้วก็ขวัญอุสามณีด้วยเป็นนางเอกไฮไลท์พิเศษคุณกำปั้นมาไหมฮะพี่กำปั้นไม่ได้มาพรุ่งนี้ไม่ได้มาตายไปแล้วนิวนิชาในฉากจะตายไปแล้วโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลยนะคะโดนแทงไปทีเดียวตายเลยเนาะ
พูดแล้วอยากดูต่อเปิดอีกได้ไหมครับพี่ พอกันให้ไปตามดูกันในไลน์ทีวี เอาละครับตอนนี้ผู้คนเริ่มหลั่งไหลขึ้นมาแล้วนะฮะเข้ามานั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางด้านหน้านะครับหน้าห้างนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขยับขยายมาท่านทางด้านหน้าเวทีเราได้เลย ใช่แล้วเก็อีด้านหน้ายังว่างนะคะ วันนี้เราอยู่กับ PPTV 36 เสียงสนั่นเมืองค่ะ กิจกรรมจากช่อง PPTV HD ช่อง 36 นั่นเองนะจ๊ะ อยากเล่นเกมแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะนอกจากเราจะมีละครที่เข้มข้นมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ ครับ เรามีผู้สนับสนุนใจดีที่จะมาเล่นเกมกับเราด้วย นั่นก็คือ เกมแรกจากทิพรร เย้ เราต้องการคนที่จะมาเล่นเกมกับเราบนเวทีพี่จุ๊บจิ๊บขา เอา2 คนหรือ 3 คนฮะ ทำไมเอาน้อยจังอ่ะ เอาปกติที่อื่นเขาชอบแจกของกันเล็กๆน้อยๆ2 คน 3 คนแค่นั้นพอ โอ้ แล้ว ยมันเบาๆเบเบ ไม่ใช่งานนี้ใช่ไหม มากับทิพรสมากับ PPTV HD ช่อง ฮะ 36 ชิ้นสมองชิ้นเราไม่แจก จริงอ่ะ เกมนี้เราแจก 13 รางวัลไปเลย โอ้โห และตอนนี้ขอผู้ที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเราง่ายๆเล่นง่ายๆมากนะคะ 13 คน เด็กๆก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้หมดเลย 13 ท่านนะครับขอเชิญร่วมสนุกเล่นเกมบนเวทีเลยดีกว่านะครับขอกราบเรียนเชิญเลยครับ จิ้มดีไหม เยี่ยม นี่มาแล้วหนุ่มๆ มาแล้วท่านแรกนะฮะอ้าวไม่ใช่ดีกว่าเด็กๆมาเลยลูกมาเลยแล้วพี่ชมค่ะสาวน้อยมาเลย คุณพ่อคุณแม่นะฮะส่งเด็กๆขึ้นมาได้เลย ขึ้นบันไดด้านซ้ายมือของน้องๆได้เลยนะคะพี่เล่นไหมคะคุณพี่เชิญค่ะ เฮ้ย 13 คน13 เชิญเลยพี่ คน สวัสดีครับเชิ เชิ ญ ญ พี่ ได้นะคะ ไม่จำกัดอายุใช่ไหมน้องทิพย์ ไม่จำกัดอายุแล้วเป็นเกมที่เล่น มา ง่าย เล มาก ยไปใกล้ๆพี่ทิพย์สาวสวยเลย2 คน 3 คน 4 คน 5 คน 6 คน 7 คน ขาดอีก6 คนค่ะ 7 คนนะฮะตอนนี้ขาดอีก6 คนนะครับผม มาไหมคะพี่มาไหมคะ คุณพี่ฮะ นะคะ มาคุณพี่เสื้อลายขอเชิญเลยครับ อ๋อจะถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็จะขึ้นมาด้านบนนะฮะ มาอีกแล้วมาอีก2 คนแล้ว อีก4 คนค่ะอีก4 คน ลองมาขึ้นเวทีดูสิ ไม่คะสาวน้อย มาจากด้านหลังครับขอเชิญเลยนะครับ มาเลยค่ะสาวน้อยมาแล้วมาแล้ว 8 คน 9 คน 10 คน 11 คนนะครับ ขออีก 2 ท่านฮะ อีก 2 ท่านครับผมนะครับ มาบอกเลยว่าได้รางวัลทุกคนนะคะ ใครอยากได้ของรางวัลกับเราเอาค่ะอีก2 คนนะคะ ใช่ไหมครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขาด2 คนนะฮะดีไหมฮะ อีก2 คนอีก2 คน ด้านข้างเชิญได้นะ บนบันได คะ ว่าไงครับบนบันไดครับผม11 คน 11 ก็ได้นะ 13 คนนะฮะ อีก 2 ท่านนะฮะหนุ่มๆน้อยๆนะครับที่อยู่บน มาแล้ว บั สาน ว ได น้อย นะฮะมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราได้นะฮะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเฮ้ยขึ้นเวทีโอ้โหขึ้นด้านหน้านี่เลยเหรอ่ะ ขึ้นทางพี่ แหมไม่น่าเชื่อน้องพกมือถือด้วย น้องเท้าเตะ เหรอ ค่ะนี่คือทุกคน อีก1 คนครับ ไหมคะ เขาแถวเลยลูกเขาแถวเลยครับ โอเค เย้เข้าแล้วครบแล้ว 13 คนนะฮะ ปรบมือเป็นกำลังใจกับตัวเองก่อนเลยดีกว่าฮะ รีแลกซ์ไม่ต้องเกรงนะฮะ ขึ้นบนเวทีนี้นะฮะ ได้รับของรางวัลอย่างแน่นอน ถูกต้องนะ นะครั คะ บผมว่าถอยหลังหน่อยดีกว่านะฮะ ทั้งหมด ถอยหลังครับ ถอยหลังค ถ รับ อยหลังคนละ1 ก้าวค่ะ แล้วก็ขยายแถวนิดนึงดีกว่า ขยายแถวเหรอ เอามือขวาแตะไหล่เพื่อน แตะนะไม่ใช่ผลักนะ มือขวาลูกมือขวา มือขวาลูกขวา มือขวา แตะไหล่เพื่อนโอเคขยายแถวนิดนึงนะคะ เอาละครับเราอยากจะรู้จักว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง ได้เลยเอาฝั่งพี่ตุ๊กติ๊บก่อนเลย ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องนาโนครับ อุ๊ย นาโน เป็นเด็กที่พูดจาฉาฉานมากเลยนะฮะ อ่า ชื่อจริงอะไรครับอ้าวจูนหน่อยดีกว่านะพูดจาเสียงดังฟังชัดศึกษาอยู่ชั้นอะไรแล้วลูก อยู่ ไม่มาครับอยู่ชั้นไหนแล้วครับ อยู่อนุบาล2
นี่เรียนจริงปะเนี่ย อยู่อนุบาล2อ๋อ2/1นะครับโรงเรียนอยู่ตรงไหนครับอ๋อหนูไม่รู้เลยฮะ พ่อไปส่ง อ๋อหลับที่รถไปนะฮะแล้วก็พ่อไปส่งที่โรงเรียนนะฮะ น่ารักมาก น้องนาโนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ เอาชื่ออะไรนะ นารถครับ นานด นาน นานด นานดนานุษ นานดนะฮะน้องนานดนะครับผมพูดถูกใช่ไหมฮะนานดนะครับเอาละครับ โอเคนานด ถัดไปนะครับชื่อน้องอะไรคะ พิชยาธิดาอยู่สื่อค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ เซลค่ะ ฮะ เซล น้องเซลลน้องเซลลนะค อา รั ยุ บ เท่าไหร่ละคะ สี่ขว สี่ บ ขวบแล้วนะคะ สี่ขวบกล้าขึ้นเวทีเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ นะคะ ถัดไปครับชื่อน้องอะไรครับ ลูกโป่งค่ะ น้องลูกโป่งลูกโป่งทำไมแฟบขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย เวอร์ชันยังไม่สุดลงเป็นแบบว่าแบบ น้องลูก อ โป่ อง ริจินอล นะครับ ค่ะ น้องลูกโป่งนะครับเรียนชั้นอะไรแล้วครับ ก็หกท่านหนึ่งค่ะ โอ้โหป .6 แล้วนะฮะ แล้วนะคะ ถัดไปครับน้องอะไรครับ เข็มค่ะ น้องคิวทุกคนนี่ทำไมเสียงใหญ่จังนะฮะ น้องคิมนะคะอายุเท่าไหร่คะอายุ12อ่ะ อยู่ปออะไรแล้วคะปหกท่านหนึ่งค่ะ อ๋ ป อ หกท่านหนึ่งอายุ อะไรนะ ที่ อยู่ด้วยกันนะฮะห้องเรียนเดียวกันเลยนะครับ ค่ะ โรงเรียนอะไรนะคะ เทศบาลหนึ่งสีเกิดค่ะ อ่าเคยลอกการบ้านกันบ้างไหม อ้าวครูมาพอดีเลย เคยค่ะยอมรับนะฮะอ่ะน้องอะไร ด้วย น้องขิมนะครับ ค่ะ อ้าวถัดมาน้องอะไรครับเนี่ย น้องเพชรครับ นักเพชรอายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุ10 ขวบครับ ศึกษาอยู่ปอะไรฮะปกุ้งเผา พี่เพชรนะ พี่เพชรนะฮะ คะมากับใครบ้างคะพี่เพชรคะ มาของลูกกาแฟครับ อ๋อมาส่งกาแฟนะฮะแล้วลูกมาไหมฮะ ลูกไม่มีครับ ไม่มีนะฮะโอ้โหไม่ยากเฟ้ หากับพี่กิ๊กนะครับ จะเฮ้ยมาหาผมก็มี2 คนแล้วนะครับพี่เพชรนะฮะ ค่ะ พี่เพชรจะสู้เด็กๆได้หรือเปล่าต้องมาดูกัน ติดตามสาวน้อยชื่อน้องอะไรคะ น้องปายค่ะ12 ค่ะ 12นี่ชั้นอะไรฮะ ป6/1ค่ะ อ้าวห้องเดียวกันไหมเนี่ย อยู่โรงเรียนมาดีรักษ์ค่ะ อ๋อ คนละที่คนละที่ โรงเรียนนะฮะ นะคะ เต็มที่เดี๋ยวจะได้ของรางวัลแน่นอนนะฮะ ชื่อน้องอะไรคะ ไข่มุกค่ะ ไข่มุกอายุเท่าไหร่แล้วคะ 9ค่ะ 9 ขวบอยู่ปออะไรคะ 3/1ค่ะ วันนี้มากับใครบ้าง คนไหนคะ คนไหนคะ ไหนพ่อชี้สิไหน อยู่ในนู้นอยู่ในนู้นสวัสดีค่ะ พ่อโบกมือนะฮะเอาละฮะ สาวน้อยชื่ออะไรคะ ไปบอกพ่อเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบกับพี่ไหมไปเอากระเป๋าสตางค์พ่อแล้วมาแอบที่พี่ แล้วก็พี่จะทำให้กระเป๋าตังค์หายไปเลย อ่ะต่อไปฮะน้องอะไรครับ น้องปีค่ะ น้องดีนอายุเท่าไหร่แล้วคะ 9ค่ะ ก้าว ไป ขวบ ใกล้ นะ ๆ ฮะ กันหมดเลยเนาะ ครับผม นะคะ รุ่นของเราครับเดียวกันหมดเลย คนนี้ดีกว่าฮะลูกเสือตัวนี้วะฮะ ทีโน่ครับ ยังไม่ได้ถามเลยอ่ะเดินเอาโอ้โหช็อตเป็นลมด้วยชื่ออะไรนะครับ จีโน่ครับ จีโน่เลยฮะลูกเสือฮะ จีโน่ครับ จีโน่ ซีโน่ยิ้มสิครับ 1 2 3อย่าไปแซวเขาเลยเดี๋ยวน้องจีโน่นะฮะเป็นลูกเสือเหรอเนี่ย ครับ คำปฏิญาณของลูกเสือท่องว่าไงครับ ต้องทำท่ายังไงแล้วลูกเสือทำไง ยังไง ค ค รั รั บบ วันระยะห่างทำไงเนี่ยห่างขนาดนี้เลยเออ แปลว่าอะไรอ่ะชู2 นิ้วคิ้ว ครับผม นะครับ จีโน่ จีโน่ นะครับต่อไปครับ ตาตั้มครับตาตั้ม ตาตั้ม ต่อเติม ตาตั้ม อ๋อคือเป็นเด็กชื่อต่อเติม ตาตั้มอายุเท่าไหร่ครับ 7 ขวบครับ 7 ขวบวันนี้มากับใครครับ หรือยา คุณย่าอยู่ไหนลูก ครับลูก สวัสดีคุณย่านะครับ สวัสดีค่ะโอ้ย่าถ่ายวิดีโออยู่ อ่า นะคะ น้องตาตั้ม อืม นะครับต่อไปครับ ชื่อว่าซันเดย์ครับ ซันเดย์วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์สีแดงทำไมเราดำอ่ะ คนละสีกัน หยอกเล่นแล้วลูกนะซันเดย์อายุเท่าไหร่ครับ 10 ปีครับ 10 ปีนะครับต่อไปเลยครับ น้องครีมค่ะ น้องครีมและ น้องคลี น้องเรลินค่ะ ไอริน น้องไอรีน ค่ะ ใช่ไหมคะโอ้โหชุด ชุด น่า นัก รั เรี ก ยน มาก น่า เลยอะไรฮะ รักมากอ่ะ พี่ทิพย์ฮะจะเล่นเกมยังไงดีครับ 13 ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ค่ะกติกาก็คือ
นี่ครับ แล้วเราก็จะมีเพลงให้น้องๆนะคะ ส่งกล่องต่อกัน อ่าฮะ และส่งธรรมดาก็ไม่ได้นะ ทำยังไงอ่ะ ต้องมีสเต็ปการเต้นนิดนึง จริงไหมเนี่ย เออ ให้ดูตัวอย่างมาดีกว่า อ่ะ ดนตรีมาฮะ สมมติว่าได้กล่องมาหาตัวเองแล้วยังไม่ต้องรีบส่งนะฮะ เต้นก่อนเต้นก่อน โอ้โหเยอะไปเยอะไป นี่สุดยอดเลยนะฮะ จะเต้นตามพี่ก็ได้นะลูก เต้นแบบนี้เลยฮะ ได้หมด คือเต้นปุ๊บส่งปั๊บเต้นปุ๊บส่งปั๊บถ้าเพลงหยุดแล้วกล่องอยู่ที่ใคร ชนะไปเลย ชนะไปเลยเหรอ่ะ ง่ายๆอย่างนั้นเลย อย่างนี้ก็เต้นกันไม่ส่งให้ใครเลยสิ แต่จังหวะอยู่ที่กรรมการพี่จุ๊บจิ๊บนะครับ ผม เพราะพี่จุ๊บจิ๊บจะมีนกหวีดถูกไหมฮะ ฮะ พี่เป็นคนเป่าเลย เดี๋ยวผมจะหันหลังเป่าดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกัน ให้เป็นความยุติธรรมนะ อ่า คะ ครับผมอะไรฮะ เราจะมีผู้ชนะทั้งหมด 8 คน 8 คนเอาละครับ ทุกคนพร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมครับ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ เต้นไหวไหมลูก ไว้ครับ เราไหวเราเริ่มเลยดีกว่าครับดนตรีมาเต้นไหมลูกเต้นไหมเต้นไหมโอ้โหพี่เพชรเต้นเยอะพี่เพชรโอ้โห โอ้จิโร่จิโร่ รอบแรกให้โชว์เต้นกันไปก่อน เต้นเยอะๆเต้นเยอะ นี่ด้วยกับด้านเราหยุดที่สาวน้อยก่อนนะคะ เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะส่งพอดี ๆกำลังจะส่งนะฮะ ใช่แล้ว มันคับลูกคับดอกกันเลยถือว่าเป็นการซ้อมกันแล้วกัน ได้เลย ขอให้ทุกคนเต้นแรงๆมากกว่านี้ครับ ทุกคนขยายแถวเลยฮะ ขยายแถวเอาถึงขวา ข แต่ ยายแถวเลยขยายแถวมาห่างๆกันลูกห่างๆกันห่างๆ ดู เดินเลย สิว่าจะมี 8 คนไหนเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะคะ จะพร้อมแล้วดนตรีมาโอ้โหพี่เพชรให้มาโอ้โหยิ่งเต้นเลยเชิดสิงโตเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเอาหมุนด้วยถือว่าลีลาได้ครับปรบมือดังๆหน่อยฮะ ได้แล้วผู้ชนะคนที่หนึ่ง ไม่น่าเชื่อครับพอได้กล่องปุ๊บหมุนเป็นลูกข่างเลยดนตรีมาครับต่อไปนะครับได้ลูก รับสิลูก เดี๋ยวอ้าวเลยไม่กล้าหยิบเลยทีนี้หยิบแล้วก็ส่งต่อเต้นเลยลูกเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะอ้าวสงสัยฐานจะหลุดวะ ใส่ทานชาร์จแบตใหม่ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ อ้าวพร้อมแล้วดนตรีมาเต้นแรงๆลูกเต้นแรงๆโอ้โหพี่เพชรเลยก่อนเพื่อน ต่อไปจีโร่เฮ้ยท่านี้ก็มาอ้าวใครได้เนี่ย สาวน้อยลายจูด เชิญเลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ นี่ นี่กติกาใครกล่องอยู่ที่ใครคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ ยังไงคะ เราได้ผู้ชนะมา2 คนแล้ว อ่า ต่อไปนี้กล่องอยู่ที่ใคร คนนั้นตกรอบ ได้เลย นะฮะเราปล่อยให้ตายใจก่อน2 ท่านแรกนะฮะ ต่อไปนี้กล่องอยู่ที่ใคร คนนั้นตกรอบ เข้าใจไหมคะ
จีโน่เต้นดีมากเลยฮะนี่ กับพี่ผ้าเลย ฮิปฮอปด้วยนะฮะ เอาใหม่นะคะกติกาใหม่นะครับกลองอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบดนตรีมา เอาส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วส่ง มองด้วยแบบสายตาอ้าวหนูเหรอพี่จุ๊บจิ๊บ มองสายตาอาฆาตพี่มากเลยลูกตกรอบนะเราอะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามีของสมนาคุณให้มีของขวัญให้นะลูกนะ โอเคพักผ่อนก่อนลูกเชิญด้านนี้เลยครับอ่ะตกรอบไปแล้ว1 ท่านนะฮะดนตรีมาลีลาต้องเยอะด้วยเฮ้ยมีท่าเลิกคุยทั้งอำเภอเลย โอ้ยไม่กล้าเป่าเลยเอาไม่มองนะเราเนี่ย หน้าตาคือเซ็งมากว่าที่เต้นแต่ละท่าไปมันจบที่รอบนี้ เหรอเขาเต้นดีไหมฮะ มันมากในท่านี้เขาก็ได้ ขอดูเต้นคนเดียวได้ไหมลูกนะไหนสดตัวจริงมาฮะเต้นคนเดียวโอ้นี่เต้นดีฮะ ไม่น่าอ้วนขนาดนี้นะฮะเอ้ยตกรอบนะครับผมเอาละครับต่อไปเลยนะครับดนตรีมา พี่จุ๊บจิ๊บคะเกิดการเคลื่อนเกิดอาการเคลื่อนกล่องเกิดขึ้นเมื่อกี้ เป็นยังไงบ้างอาการอ่ะ เรื่องแบบว่าส่งมาปุ๊บพี่บอกพอดีโยนทิ้งเลยอย่างเงี้ย น้องเขาบอกว่าหนูให้เขาเขาก็ให้หนูหนูให้เขาเขาให้หนู หนูให้เขาไปโยนทิ้ง อ๋อแล้วสุดท้ายกล่องอยู่ที่ใครคะ หนูค่ะ ตกรอบเลยค่ะไม่ต้องเสียใจนะ ตกรอบไปแล้ว 3 ตอนนี้เราขาดผู้ตกรอบอีก 2 ที่เหลือชนะไปเลย ได้ครับผมดนตรีมา มา ขยายแถวเลยขยายแถวเลยต่อยังต่อยังต่อเลยเปล่า อยู่ที่สาวน้อยของเรา เอาตกรอบสิครับเชิญครับพี่ไม่ได้เป่าแล้วน้องเขาบอกเป่าเลยเป่าเลยนะดนตรีมาฮะ เฮ้ยดูมา กองอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบนะคะใครอะ สาวน้อยของเรา แล้วค้างท่าอยู่อย่างนี้เลยเหรอก ำลังจะส่งเลย เฮ้ยกำลังจะตอบแล้วพี่เพชรเป็นไงฮะ กำลังจะรับครับวันนี้เป่าหมอนครับ นี่พี่เพชรได้กับเด็กก็ไม่เว้นเลยอะไรครับตกรอบเลยครับ โอเค ดังนั้นตอนนี้เราได้ผู้ชนะนะคะทั้งหมด8 คนเดี๋ยวน้องๆ5 คนที่ตกรอบรอก่อนเดี๋ยวมีของรางวัลปลอบใจให้นะคะเดี๋ยว8 คนนี้ผู้ชนะของเรามีของรางวัลจากที่พรสมอบให้ทุกคนเลย ใช่ครับเรามีของรางวัลมอบให้ทุกท่านเลยนะฮะคือเรายกเกมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้ลูกหลานร่วมสนุ อยาก ก ให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกัน ค่ะได้แบบกล้าแสดงออกวันน้องที่เชียงรายนี่น่ารักมากเลยอ่ะให้ที่แบบว่าสุดฤทธิ์มาก เ
ขออนุญาตนะคะใช้เวทีนี้ในการดูดีกว่า อากาศร้อนไหมคะวันนี้ ร้อนฮะ ไม่แจกนะถ้าไม่บอกว่าอากาศร้อนไหมคะอ่าเอาอย่างนี้วันนี้เรามีบูธของไลน์ทีวีด้วย ขอสำรวจนิดนึงใครไปเล่นเกมหรือว่าได้ของรางวัลจากไลน์ทีวียกพัดของไลน์ทีวีขึ้นหน้อยยกขึ้นมาเป็นลุ้นเลยโอเคใครยังไม่มีบ้างคะเอาของคนที่ยังไม่มียกมือเปล่าๆค่ะ คนที่ยังไม่มีนะคะ ยกมือเปล่าๆคนตียังบอกมีอ่ะเจ้ามีอ่ะเก็บไว้ก่อนใครยังบอกมียกมือขึ้นเจ้ายกมือขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะเอาพัดไปให้ใครยังไม่ได้พัดยกมือขึ้นสูงยกมือขึ้นสูง โอ้โห โอเค เดี๋ยวดูเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราจะเอาพัดไปให้นะคะ โอ้โหมาเป็นจริงๆนะเห็นไหมวันนี้เราให้จริงๆเอาเป็นว่าก่อนที่จะแนะนำกันค่ะขออนุญาตใช้เวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะวันนี้ Line TV ยิ่งดูยิ่งอินค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่คุณสามารถโหลดเข้ามือถือตัวเองได้ ใครมีแล้วบ้างง่ายค่ะโอ้โหยกมือกันเยอะเลยนี่ไปเล่นเกมที่บูธมาใช่ไหมใครที่ยังไม่มีนะคะวันนี้โหลดได้เดี๋ยวแนะนำช่องทางการดาวน์โหลดง่ายๆ3ช่องทางหรือว่าการรับชมง่ายๆ ครับผม ช่องทางที่1ค่ะเป็นแอปพลิเคชันโหลดใส่มือถือได้เลย เข้าที่ Play Store ก็ได้นะคะหรือ App Store ก็ได้ก็คือเป็นระบบ iOS หรือว่า Android นะคะก็โหลดกันง่ายๆเลยลงมือถือของคุณดูทีวีที่ไหนก็ได้ดูรายการก่อนก็ได้ฟังเพลงก่อนก็ได้ เรามีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Line TV Original อันนี้ก็สามารถชมรายการพิเศษที่มีเฉพาะ Line TV คุณไม่สามารถหาดูที่ไหนได้ในโลกโอ้โหยิ่งใหญ่ไหมดูได้เฉพาะที่ Line TV นะคะเป็นแอปพลิเคชันของเราหรือว่าเข้าไปนะคะทางช่องทางเว็บก็ได้ก็คือหลายคนบอกว่าไม่สะดวกดาวน์โหลดอันนี้ก็สามารถที่คอมพิวเตอร์ที่บ้านก็ได้นะหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตได้หมดโน้ตบุ๊กก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้เข้าไปที่เว็บไซต์ค่ะซึ่งเราก็จะมีให้คุณสามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันชื่อว่าทีวี Line Me นะคะก็คือเข้าไปเสิร์ชหาเลยนะคะ tv.line.me tv line me tv.line.me ตรงนี้เข้าไปดูออนไลน์กันได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางโน้ตบุ๊กทางคอมพิวเตอร์หรือว่าที่มือถือก็ได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกดาวน์โหลดนะคะนอกจากนี้เองเราก็มีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Line ทาง Facebook ทาง Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะแต่วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราขึ้นมาเราจะบอกว่าอยู่ในงานนี้ทั้งทีนะคะต้องบอกเลยว่า Line TV ของเราสามารถรับชมได้สำหรับ PPTV ครับผม ค่ะ36 HD เนี่ยเขาบอกว่าโหมี คือดูไม่ทันหรือว่าดูย้อนหลังเนี่ยมาที่ไลน์ทีวีได้เลย คือจริงๆนะคะเรามีรายการของ PPTV เยอะมาก ใช่ฮะ เมื่อกี้ได้บอกว่ากิ๊กหนูนะคะมี แน่นอนก่อนบ่ายไทยเคลียร์ มีอันนี้ขึ้นเสียงพิเศษ ครับผม มนตรามหาเสน่ห์มีไหมคะมีค่ะกำลังอินกำลังมันมากๆตอนนี้คือ ผมอยากดูอะไรไอ้นายกระจับเลยฮะทางไลน์ทีวีก็มี อันนี้จะเป็น Line TV Original โอ้ ซึ่งไม่มีที่อื่นอย่างที่บอกว่า คุณจะไปเข้าที่ไหนค้นหาที่ไหนก็ไม่มี ไม่มีทาง ต้องดูผ่าน Line TV Original เท่านั้น ว้าว แล้วตรงเนี้ยจะเริ่มออกอากาศวันที่ 25 กรกฎาคม คือต้องแบบนี้เลยนะคุณ ต้องโหลดไว้เลยทำอะไรฮะ จับตาค่ะ โอ้โหนี่จับซักขนตาแทบจะหลุดเลยนะ คุณต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมาก แล้วเป็นการพลิกบทบาทมาก กระจับอ่ะมีใครคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวได้ อยากลองใส่กระจับไหมคะต้องลองนะคะ ผมใส่อยู่ฮะกระจับ ไม่ใช่ต้องลองเรื่องนี้สนุกมากนะคะ เราจะมีออกอากาศกันนะคะที่ Line TV Original ซึ่งดิฉันต้องบอกว่าเขามีเวลา ชื่ออะไรพระเอกชื่อมาร์ช คือ มาร์ชสุธาวุฒิ คือมาร์ช มาร์ช มาร์ชเฉยๆไม่ได้ก็แบบมาร์ชใช่แล้วก็นางเอก ใครฮะ คุณอายค่ะ คุณอายกมลเนตร มีคุณ น่า ฟ รัก อย จ คุ ริ ณ ง ฟอย ๆ นะ แล้ว ค คุ รั ณ บ ปลอยสนุกแม่เห็นหน้าคุณปลอยคุณปิงปองอย่างเงี้ยคุณเจนนี่ปานันอย่างเงี้ยมาหมดคุณแจ็คเฉลิมพลอย่าง ไม่ เงี้ย โหลดไม่ได้แล้วนะฮะกับไลน์ทีวี ต้องมีเรื่องนี้นะคะออกอากาศทุกวันพฤหัส2 ทุ่มตรงนะคะตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมเป็นต้นไป ครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้พวกเราไม่ได้มาแนะนำกันอย่างเดียว ครับ จริงๆเราจะบอกว่า ใครที่อยากเล่นเกมกับเรา ใครที่อยากร่วมสนุกกับเราเดี๋ยวตอนนี้ไลน์ทีวีมีของมาแจก5 คนเท่านั้น5 คนเท่านั้น ใครจะขึ้นมาเลยค่ะ5 คนเท่านั้น เราบอกเลยว่า5 คนที่ขึ้นมาจะให้ของรางวัลทุกคนแล้วง่ายมากขึ้นมาปุ๊บแจกไปเลยขึ้นมาปุ๊บแจกไปเลยใครก็ได้ บางท่านคิดว่ามีพัดอย่างเดียวหรือเปล่า จะเด็กๆอายุขวบหนึ่งก็ได้เดินขึ้นมาเองนะคะห้ามอุ้ม พวกมันจะรู้เรื่องไง เอาไว้ได้ใช่ไหม นี่ผม
อะไรง่าย ครับผม ๆ น้องๆค่ะไลน์ทีวีบูธพี่อยู่ตรงไหนคะ1 2 3ชี้ใครชี้ไปทางนี้ไล่ลงเวทีเลย สีเขียวๆเราชี้ไปเลย ถูกต้องอยู่ตรงนี้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยบอกตัวเองด้วยเดี๋ยวไปเล่นเกมกันเดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกที่บูธวันนี้มีเกมบิงโก ครับ นะคะง่ายๆเลยก็ต้องดาวน์โหลดไลน์ทีวีนะคะลงมือถือก่อนเดี๋ยวไปเล่นเกมบิงโกได้2วันนี้ไปถ่ายรูปที่บูธเราก็ได้อัพลงเฟซบุ๊กใส่แฮชแท็กไลน์ทีวียิ่งดูยิ่งอินแค่นี้แจกประกัน Limited Edition อีก โอ้โหแจกกันง่ายๆอย่างนี้ แจ เล ก ย ง่ายๆเลยและนะคะไปร่วมเล่นเกมกันได้เดี๋ยวมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายแต่ว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่เกมแล้ว เกมอะไรฮะ สีกติกามีอยู่แว่ ว้าวเฮ้ยตลกวะเนี่ย ขอแค่ได้เล่นนะว่า 5 บาท 10 บาทเราก็เอามาตรงเนี้ย แวะหมดแล้ว มากติกาของเรานะจ๊ะน้องๆจะต้องพูดว่าไลน์ทีวี นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ยาวไหมคะพูดยังไงก็ได้ให้มันยาวที่สุดแล้วไม่ต้องพูดเฉยๆนะ จะต้องมีท่าขยับด้วยอย่างเมื่อกี้พี่ขยับแขนน้องจะขยับขาก็ได้ไลน์ทีวีแล้วแต่น้อง อย่าโง่บอกแต่ท่านะ ฮะ ต้องฝึกลมหายใจ ต้องมีกระดูกกระดิกนะ วียาวๆ ไม่รู้จะทำยังไงก็กระดิกตาแบบอะไรทีวี ง่ายไปเลยตาง่ายไป ฮะ ต้องให้ มันจะคุมเสียงไม่ได้นะ ท่าใหญ่ๆไล่ทีวี ได้หมดเราสดชื่นไลน์ทีวี ค่ะ โอ้โหตัวโตลูกน้องอย่างนี้เลยเหรอลูก ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เรามีนาฬิกานะคะจากสวิส สวิตเซอร์แลนด์เหรอคะ สวิสปิดเปิดเลยค่ะไม่ใช่ สวิตช์ปิดเปิด เดี๋ยวเราจะกดกันเองนะคะ ตอนนี้จะจับเวลาแล้วอ่ะเอาเป็นว่าเริ่มจากคนที่ตัวสูงที่สุดค่ะหลบยังไงก็ไม่รอดมาดิลูกมาเนี่ยมาเนี่ยมาตะเพศมาตะ สาว เพศ น้อยคนแรก เป็นพี่เอาต้องมาก่อนคนที่สองเข้าแถวตามลำดับหัว หลับไหล ก็ตามหัวถูกแล้ว ตามลำดับหัว แล้วแต่เธอก็แล้วกัน ขอโทษเอาล่ะตอนนี้เราจะพูดว่าไลน์ทีวีเอาไหมไหวไหมลูกกินข้าวมาหรือยังกินมาแล้วหายใจเข้าอีกหายใจเข้า ไม่ต้องหายใจออกแล้วลูก รอเล่นพร้อมไหมคะใช้เวลานิดเดียวนะหายใจเข้านะเอาแป๊บหนึ่งด้วยหมดเวลาค่ะ เฮ้ย ฮะ สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอด พร้อมไหมพร้อม น้องเครียดมากเลย หน้าตาแบบไม่เหมือนตอนวิ่งขึ้นมา คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่คุณแม่บอกมือให้น้องหน่อยไหนคุณแม่เป็นกำลัง บ ใจ อกได้ไหมฮะว่าถ้าชนะเนี่ยได้อะไร ถ้าชนะวันนี้เรามีกระบอกน้ำ Limited Edition ที่เราอยากได้ชุด มี นี้เล พัด ย ให้มีปากกาให้ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือให้ด้วย และก็โทรศัพท์มือถือของคุณเอาไปดาวน์โหลดของเราได้ฟรีค่ะ เพราะว่าไลน์ทีวีเราฟรีอยู่ โอ้ แล้ ยว ขายของเก่งอ่ะ ใจดี เริ่มเลยดีกว่าครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไลน์ทีวีนะคะ3 2 1ไปค่ะ ไลน์ทีวี เอามายกไป น้องไม่ยอมกระดิกอะเห็นไหมถ้าไม่กระดิกปุ๊บนะไม่มันจะเลื่อน จับเวลาแล้วฮะ หยุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่บอกเก็บไว้ก่อน จดไว้ จดไปที่แขนเนี่ยจดใจร้ายมากอะ คนต่อมา คนต่อมาชื่อน้องอะไรคะพี่ไม่บอกหรอกพี่ถามเฉยๆพร้อมไหมคะ เมื่อกี้เขาทำกี่วิไม่รู้นะ เราไม่รู้จริงๆจะกระดิกอะไรอันนี้ถามก่อน ต้องขยับนะ ต้องมีอะไรที่ขยับนะ แขนก็ได้เอาแขนออกมาสักข้างก็ได้เอาแขนออกมาสิพร้อมหรือยังไลน์ทีวีนะ3 2 1 ได้เลย ทำไมสั้นงั้นอ่ะ อะไรอะดู สั่นปุ๊บเสียงไฟสติลอ น้อย งหัวเราะตัวเอง ให้โอกาสไหมเนี่ย ให้โอกาสไหนได้ไหม อีกรอบ น้องซ้อมนะคะทุกคนเมื่อกี้น้อ นี่ งซ้อม คุณนายเป็นคอมเมดี้นะฮะวันนี้นะฮะนี่อีกสักครู่เดียวพวกเขา หนูยาวแล้วตอนนี้ไม่มีใครทำลายสถิติหนูได้ ให้น้องก่อนพร้อมหรือยังต้องกระดิกอะไรด้วยเอาออกมายกมือได้หมดนะ กระดิกหูนี่ไม่เห็นแน่นอน ก เล ระ ย ดิก นะ หูไปไม่เป็นเลยทีเดียวมาไลน์ทีวีนะลูก3 2 1 go ไลน์ทีวี มัวแต่กระดิกหูอยู่ เป็นคนที่เส้นตื่นมากไปอยู่ตรงโน้นลูก ได้เท่าไหร่ฮะ
นะครับท่านต่อไป เรา นะ บันทึกไว้ก่อนคนต่อไป อายุเท่าไหร่เนี่ยตัวเล็กลงเรื่อยๆอู้9 ปีไม่น้อยนะไม่น้อย อ่ะ เอาละค่ะลูกพร้อมไหมคะ พูดว่าอะไรนะ ถูกต้องพูดว่าลายทีวีจะขยับส่วนไหนดีคะเอาแขน โบกโบกโบก พร้อมแล้วยังถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปค่ะ ลายทีวี เฮ้ยยาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ธรรมดานะฮะคนนี้ไม่ใช่โบกอย่างเดียวนะฮะ อันนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าน้องโบกแท็กซี่หรือว่าเป็นอันก๊อกนะ น่าจะเป็นหนักกว่า ได้อยู่คนต่อไป ผู้ชายนะครับอย่าให้น้อยหน้าเขานะครับ เป็นผู้ชายใช่ไหมครับโอเคลูกอายุเท่าไหร่เนี่ย10 ปีเราต้องพูดว่าลายทีวีนะพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 ลายทีวี มีเสียงส่งท้ายด้วย เดี๋ยวก่อนห้ามเดินมาบังเดี๋ยวพี่ไปดูตอนนี้ จดไว้คนสุดท้ายแล้วดูซิว่าจะ ได้ใช่ไหม พูดหรือเปล่า พร้อมแล้วคนสุดท้ายชื่ออะไรครับ น้องมันบอกเลยแล้วกันมัน หรือว่ามั้ง มั้งหรือ เดือนใช่ไหมไม่รู้ครับ ไม่รู้นะพร้อมไหมพร้อมเขากำลังสูดหายใจอยู่ไง หายใจเข้าหายใจเข้า บังลม ไลฟ์ทีวียาวๆแล้วนึกพร้อมยัง ใจเย็นลูกน้องสตาร์ทไวมาก พร้อมไหมพร้อมอ๋อจะเอากระปิดกล้าหายใจ น้องเครียด เอาเร็ว 3 2 1 ลายทีวี โบกโอ้ยโอ้ เห็นตัวเล็ก ดีนะเนี่ยหมดลมหายใจก่อน ไม่งั้นเราฟังเวงมาเรื่อย ไม่งั้นขอรถพยาบาลด้วยค่ะวัน ไม่ นี้ ตัวเล็กกับปอดใหญ่ฮะ ยอดดูซิว่า ตอนนี้เราได้โอ้โหเชื่อเฉือนกันมาก แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อตอนนี้ นั่นก็คือใครฮะ คนที่ได้รางวัลใหญ่ของเราค่ะ เป็นสายมือกวัก เป็นสายมือกวักหรือเปล่า ใช่ไหม หรือจะกระพือหูหรือจะยังไง เป็นคนที่ไม่ยอมขยับเลยอ๋อ ไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ รู้หรือยัง ใครฮะ มีคนแรกอะที่เขาไม่ขยับอะไรเลยอะ จริง แต่เราขยับไมค์ให้เขาใช่ไหม ใช่แต่เราก็ต้องขยับไมค์คือแกล้งเขาแล้วเพราะเขาไม่ยอมขยับตัว เขาชนะเหรอ แต่เขาก็ชนะค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะโอ้โหยิ่งกว่านางงามมีโบกมือ โบกเป็นมิสแกรนด์เลย ขออีกรอบได้ไหม3 2 1ผู้ชนะค่ะ ผู้ชนะของเรา เขาไม่ธรรมดาอ่ะแจกรางวัลค่ะเดี๋ยวให้ที่คนสวยของเราแจกรางวัลจากไลน์ทีวี ค่ะ วันนี้ฝากด้วยเดี๋ยวไปเล่นเกมกันต่อได้ของรางวัลเราเยอะจริง ๆ แล้วก็ไลน์ทีวีเนี่ยมีให้คุณได้ติดตามเยอะจริง ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะคะทางไลน์ของเราก็ได้ไปสแกน QR Code กัน แล้ววันนี้นะคะยังมีรายการที่น่าสนใจเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะฝากกันไว้จริง ๆ กับไลน์ทีวีออริจินอลค่ะที่เรามีเฉพาะที่ไลน์ทีวีเท่านั้นที่คุณสามารถชมได้ ครับผม อยากให้ไปอยากให้ดูเพราะว่าดูที่ไหนก็ได้มันสะดวกสบายจริง ค่ะ ๆ ทุกอย่างฟรีต้องไลน์ทีวีต้องมีไลน์ทีวียิ่งดูยิ่งอิ่ม ครับผม นะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆรับของรางวัลพร้อมกัน เราจะไม่ให้ลงเวทีนะคะ จนกว่าทุกคนจะพูดพร้อมกันว่าไลน์ทีวียิ่งดูยิ่งอินเดี๋ยวพี่จะนับ3 2 1เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ด้วยกดไลค์ไปด้านหน้าแบบนี้ กด โช ไลค์ ว์ นะ ของไปด้วย เตรียมมื ไล อ น์ทีวียิ่งดูยิ่งอินนะพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ3 2 1ไปไลน์ทีวียิ่งดูยิ่งอินขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ น้องๆด้วยนะคะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ รางวัล ข กับ อบ เรา คุณ เล ด้วย ยนะคะ ครับ พวกเราไลน์ทีวีก็ขอบคุณด้วยนะคะ ฝากไปร่วมกิจกรรมที่บูธแล้วก็ดาวน์โหลดไลน์ทีวีกันด้วย ขอบคุณ หวัง มาก ว่าจะมีบนเครื่องทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ